สวัสดีครับน้องๆก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลเวล4นะครับก็เรื่องเลเวล4เนี่ยเป็นการสอนเกี่ยวกับเรื่องพืชล้วนๆเลยเนาะทั้งเล่มนี้เป็นเรื่องพืชคือเนื้อหาที่จะออกสอบได้ในระดับน้องเนี่ยระดับม.ปลายเนี่ยก็จะมีอยู่นี่แหละ6หัวข้อตามนี้ที่พี่ลิสต์ขึ้นมาเราอ่านคร่าวๆดูก่อนมีโครงสร้างหน้าที่ของพืชดอกนะครับคือไอ้เล่มนี้ที่เราจะเรียนเนี่ยมันเน้นพืชดอกเป็นสำคัญเนาะทีนี้ไอ้เรื่องพวกเฟิร์นพวกมอสตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่วัฒนาการจากสาหร่ายอ่ะเดี๋ยวเราจะยกไปอยู่ในเลเวล6นะครับเป็นเรื่องของกรมวิธานแต่เนี้ยเราจะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของพวก angiosperm ก็คือพืชดอกเนาะมาดูอันแรกก็คือโครงสร้างหน้าที่ของพืชดอกก็จะเรียนเกี่ยวกับพวก anatomy เรื่องรูปร่างหน้าตาลำต้นรากเป็นไงเนาะต่อไปการรักษาดุลยภาพอันนี้ก็จะเรียนเรื่องการลำเลียงน้ำการลำเลียงอาหารการลำเลียงเกลือแร่ขาดเกลือแร่อะไรแล้วเป็นโรคอะไรเหลืองตรงไหนเนี่ยก็จะอยู่ในหัวข้อนี้อันที่3การสังเคราะห์ด้วยแสงอันนี้สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าออกสอบเยอะที่สุดเนาะแล้วก็การสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตก็เดี๋ยวค่อยเรียนกันเนาะแล้วก็เรื่องฮอร์โมนแล้วก็เรื่องมูฟเมนต์การเคลื่อนที่ของพืชทีนี้ถ้าเรามานั่งวิเคราะห์6อันเนี้ยพี่ลองวิเคราะห์มาตั้งแต่ออกข้อสอบมาเนี่ยข้อสอบเข้ามหาลัยนะหรือโควต้าทุกที่เรื่องที่ออกเยอะที่สุดนะครับก็คือเรื่องสังเคราะห์แสงแล้วน้องดาวไว้3ดาวเลยเนาะ มาทุกปีมาแน่นอนแล้วก็มาซ้ำๆด้วยต่อไปเรื่องที่ออกข้อสอบรองลงมาที่จะให้2ดาวก็คือเรื่องเนี่ยโครงสร้างและหน้าที่นะครับแล้วก็การสืบพันธุ์ของพืชดอกนะพี่ให้2ดาวนะครับอีกการหนึ่งที่พี่ให้2ดาวก็คือการรักษาดุลยภาพแต่ที่บางปีก็ไม่มาบางปีก็มานะครับก็คือพวกแพนฮอร์โมนกับแพนมูฟเมนต์แต่ทีนี้เนี่ยไอตัวที่เนื้อหามันน้อยแล้วพี่คิดว่าอ่านแล้วคุ้มค่านะครับแบบอ่านแป๊บเดียวอ่ะแบบอ่านคร่าวๆนี่ไม่ถึง15นาทีเนาะคือ2เรื่องนี้นะครับอ่านแค่แป๊บเดียวแล้วก็พี่ว่าข้อสอบก็ซ้ำๆเดิมสำหรับ2เรื่องนี้แต่ที่ต้องรู้นะครับแล้วก็ต้องเข้าใจห้ามไม่อ่านนะเวลาไปสอบคือนี้สังเคราะห์แสงห้ามหลุดนะห้ามหลุดทีนี้ไอโครงสร้างกับการสืบพันธุ์ในบางทีเนื้อหามันเยอะเนาะเดี๋ยวก็สรุปเอาไว้พอยต์สำคัญให้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องแรกก่อนนะโครงสร้างในหน้าที่ของพืชดอกมาโอเคโครงสร้างในหน้าที่ของพืชดอกเนาะก็โครงสร้างก็ภาษาอังกฤษสตรัคเจอร์เนาะสตรัคเจอร์นะครับหน้าที่ก็ฟังก์ชันนะครับพืชดอกเนี่ยก็มันจะมีคำเหมือนคำอะไรอ่ะคำพูดบ้านๆ common ของฝรั่งเขาเรียกว่า flowering plant นะครับก็พืชที่ออกดอกได้เนาะแต่ในถาชีวะเนี่ยกลุ่มเนี้ยจะเป็นไฟลัมหนึ่งนะครับไฟลัมของพืชที่เรียกว่าพวก angiosperm นะครับ angiosperm เป็นพืชกลุ่มที่มีวิวัฒนาการสูงสุดเนาะเพิ่งจะมีเมื่อในยุคหลังๆเนี่ยคือหลักเป็นล้านปีนะไม่ใช่ยุคหลังๆนี่คือหลักเป็นล้านปีเพราะว่ามันเนี่ยไอ angiosperm เนี่ยมันออกดอกได้มันจะวิวัฒนาการไปพร้อมกับอีกไฟลัมหนึ่งก็คือพวกเนี้ยพวกแมลงนะครับพวกนี้ต้องการการผสมเกสรเนาะเดี๋ยวเราค่อยพูดรายละเอียดกันเอาว่า angiosperm กับแมลงเนี่ยมันมีวิวัฒนาการแบบคู่กันมาเลยอ่ะไอ้นี่วิวัฒนาการได้ดีไอ้นี่วิวัฒนาการได้ดีด้วยนะครับโอเคต่อไปพี่จะ overview คร่าวๆให้เรื่องกลับไปเลเวล1ใหม่นะว่าไอเซลล์พืชเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะไรสำคัญบ้างนะครับสิ่งที่บอกว่าเป็นเซลล์พืชนะหนูจำไว้เลยมีอยู่3อย่างตามนี้เลยมีเซลล์วอลคือผนังเซลล์นะครับผนังเซลล์มีในเซลล์พืชนะครับแล้วก็มีในพวกไฟลัมอื่นด้วยคิงดอมอื่นด้วยเช่นแบคทีเรียก็มีเซลล์วอลนะครับแล้วก็พวกเชื้อราก็มีเซลล์วอลเห็นปะมีคลอโรพลาสต์นะครับคลอโรพลาสต์สีเขียวสังเคราะห์แสงได้พวกนี้ก็เป็นสับเซตของพลาสติกอ่ะพลาสติกก็คือเม็ดสี
นะครับเม็ดสีในพืชเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันมีกี่แบบนะครับมันจะมีสีเขียวก็โคโลพาสใช่ปะแล้วก็สีแดงสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นโคโมพาสนะครับแล้วก็สีขาวก็เรียกริวโคพาสโอเคเนาะก็เป็นสับเซตของพลาสติกตัวหนึ่งต่อไปเซนทรัลเวอร์คิโอก็เป็นมีอีกชื่อหนึ่งเรียกแซปเวอร์คิโอก็ได้นะครับแซปเวอร์คิโอเนี่ยก็คือมันจะเป็นเวอร์คิโอที่อยู่ในเซลล์พืชเนาะยิ่งพืชมันโตยิ่งเซลล์มันแก่ขึ้นเนี่ยมันจะฟอร์มตัวอยู่ตรงกลางเซลล์แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นตามกาลเวลาที่ผ่านไปเนาะมันจะสะสมพวกเกลือแร่สะสมพวกสารละลายพวกน้ำมันหอมระเหยแล้วก็พวกแอนโทไซยานินครับเป็นสารพิกเมนต์สีม่วงแรงเนาะแล้วก็สะสมอะไรอีกสะสมพวกเศษขยะพวกสิ่งที่เหลือจากเมตาบอลิซึมอะเราก็เรียกว่าเซนทรัลเวอร์คิโอโอเคก็สรุปมีอยู่3ตัวเนาะทีนี้สิ่งที่เซลล์พืชไม่มีนะครับก็จะมีอยู่2ตัวเนาะไลโซโซมที่หนูรู้อยู่แล้วนะครับไอตัวนี้เป็นเวสิเคิลใช่ปะเป็นเวสิเคิลที่เราไปเจอในเซลล์สัตว์เยื่อหุ้มเซลล์มีกี่ชั้นนะไลโซโซมนี่ทวนให้ก็เป็นเยื่อหุ้มเซลล์ฟอสโฟไลปิดไบเลเยอร์1ชั้นใช่ปะฟอสโฟไลปิดไบเลเยอร์1ชั้นนะครับก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นฟอสโฟไลปิดหันด้านที่เป็นชอบน้ำด้านที่ไม่ชอบน้ำเข้าหากันเนาะแบบนี้เรียก1ชั้นประกอบด้วยฟอสโฟไลปิด2ชั้นนะครับโอเคอันนี้ไลโซโซมในพืชเนี่ยมันไม่มีแต่งานวิจัยบางเล่มบอกว่ามีได้นะครับมีได้แต่ว่าน้อยมากที่จะเจอไลโซโซมนะครับคือส่วนใหญ่อะคือชีววิทยามันไม่มี100%หรอกนะถ้างานวิจัยมันออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องอาจจะบอกว่าเฮ้ยพืชส่วนใหญ่ 99% เนี่ยไม่มีไลโซโซมนะแต่อาจจะมี 1% ที่มีซึ่งอาจจะไปอยู่ในงานวิจัยอะไรนั่นนะซึ่งเวลาน้องมันออกข้อสอบอ่ะก็ตอบไอ้ส่วนใหญ่ที่เป็น 99% นะเดี๋ยวนี้มันอัปเดตหมดแล้วอ่ะพวกวิชาการต่อไปเซนทิโอคืออะไรเซนทิโอก็คือไอตัวที่มันอยู่ในเซลล์สัตว์แล้วมันเป็นทรงกระบอก2อันตั้งฉากกันที่มันเป็นไมโครทิวูเรียงตัวกันแบบ9 บวก 0น่ะ9 บวก 0นะครับเรียงตัวกันแบบเนี้ยแล้วก็รอบๆมันจะสร้างไมโครทิวูออกมาเป็นเหมือนรูปดาวอ่ะเป็นเหมือนรูปดาวนะครับคือไอตัวแท่งๆที่ตั้งฉากกันเนี่ยเรียกเซนทิโอถูกปะแต่ไอรูปดาวเนี่ยรอบๆเนี่ยมันจะมีพวกสสารนะครับสสารที่อยู่รอบๆเซนทิโอเขาเรียกว่าไมโครทิวูออร์แกไนซิ่งเซ็นเตอร์นะครับไมโครทิวูออร์แกไนซิ่งเซ็นเตอร์หรือ MOC นะครับจะอยู่รอบๆเซนทิโอเนาะไอตัวนี้บวกกับเซนทิโอทั้งหมดนี้ทั้งก้อนเรียกเซนโทโซมนะครับทั้งหมดนี้เรียกเซนโทโซมก็คือสรุปให้นะก็คือเซนโทโซมมันจะเท่ากับเซนทิโอเนาะจะปิดไฟก็ได้เซนโทโซมมันจะเท่ากับเซนทิโอบวกด้วยไมโครทิวูออร์แกไนซิ่งเซ็นเตอร์นะครับแต่พืชเนี่ยจะไม่มีเซนทิโอนะครับพืชไม่มีเซนทิโอคือไอเนี้ยหายไปนะครับก็จะเหลือแต่เซนโทโซมที่มี MOC เนาะ Microtubular Organizing Center อย่างเดียวนี่ก็เป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งของเซลล์พืชนะครับ
จะไม่มีเซนทิโอโอเคก็น่าจะหมดของสไลด์นี้นะตัวพอยต์ฟังก์ชันของมันนะฟังก์ชันของเซนโทรโซมในพืชก็เหมือนกันอ่ะเอาไว้อะไรอ่ะช่วยในเรื่องการแบ่งเซลล์ในตอนที่มันมีไมโตซิสอะไรก็ว่าไปโอเคต่อไปพี่จะโฟกัสเรื่องเซลล์วอลนะครับว่าเซลล์วอลมันหน้าตายังไงทีนี้อีเซลล์วอลของเราเนี่ยก็จะมี primary กับ secondary นะครับสมมุติพี่วาดรูปเป็นเซลล์พืช2เซลล์ติดกันนะครับตรงกลางก็มีนิวเคลียสใช่ไหมอันนี้ก็เซลล์2เซลล์ติดกันทีนี้มันจะมีไอ้ตรงที่เซลล์2เซลล์มันติดกันตรงนี้มันจะมีสารที่เป็นเหมือนแยมอ่ะเป็นเหมือนปูนยาวแนวเคลือบไว้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่า middle lamella นะครับเขาเรียก middle lamella เนาะ middle lamella เนี่ยเป็นจุดที่2เซลล์วอล2เซลล์ที่ติดกันมาเชื่อมกันมันมีพอยต์ข้อสอบอยู่ว่าตรงเนี้ยมันมีเพกตินเยอะสารที่เรียกว่าเพกตินเนาะเพกตินเนี่ยอยู่ในเรื่องหนูกลับไปในเลเวล1นะครับอยู่ในเรื่องไบโอเคมอยู่ในเรื่องของโพลีแซคคาไลด์นะโพลีแซคคาไลด์เรากลับไปทวนดูเนาะทีนี้ยังไม่หมดเซลล์วอลยังมี2ชั้นอีกนะครับมีชั้นนอกกับชั้นในเนาะชั้นในก็จะอยู่ใกล้นิวเคลียสกว่านะครับชั้นในก็จะอยู่ใกล้นิวเคลียสกว่าโอเคปะทีนี้ชั้นที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อนเนี่ยจะเรียกว่า primary cell wall ชั้นที่ถูกสร้างทีหลังเรียก secondary cell wall เพราะฉะนั้นชั้นที่ถูกสร้างก่อนเนี่ยก็จะอยู่ด้านนอกสุดนะครับก็เรียก primary cell wall ซึ่งมี point อยู่ก็คืออีเนี้ยมันมีทุกเซลล์เนาะเซลล์พืชเนี่ยมันมีเซลล์วอลใช่ปะแล้ว primary cell wall เนี่ยมีทุกเซลล์แต่ไอตัว secondary cell wall น้อง นี่มันจะอยู่ใกล้นิวเคลียสมากกว่านะครับแล้วก็อยู่ถัดเข้ามาจาก primary cell wall ซึ่งมันไม่ได้มีทุกเซลล์เว้ยนะครับมันไม่ได้มีทุกเซลล์เนาะมักจะพบในเซลล์ที่มันตายแล้วเนาะเซลล์ที่ตายแล้วมีอะไรบ้างก็จะมีกลุ่มเนื้อเยื่อนะที่กลุ่มเซลล์อ่ะที่เรียกรวมๆว่าสเคอร์เรนไคมานะครับพวกสเคอร์เรนไคมาพวกนี้เดทหมดแล้วเนาะแล้วก็ซึ่งสเคอร์เรนไคมาเลยนะมันก็ยังแบ่งอันนี้เป็นชื่อเนื้อเยื่อนะครับซึ่งเนื้อเยื่อเนี่ยมีเซลล์อยู่2ชนิดคือไฟเบอร์เป็นเซลล์นะครับแล้วก็สเคอร์ลีนะครับมีอยู่2ตัวแล้วเซลล์ที่ตายแล้วอีกตัวนึงก็คือเทคีดเนาะอันนี้หนูไปเจอในไซเลมนะครับหนูไปเจอในไซเลมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ตายแล้วก็คือเซลล์ที่เรียกว่าเวสเซลนะครับเวสเซลซึ่งเวสเซลเนี่ยหนูก็จะไปเจอใน2ตัวเนี้ยหนูก็จะไปเจอในไซเลมเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งงงนะครับอันนี้สอนเรื่องเบสิกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ไประดับเนื้อเยื่อจะเข้าใจมากขึ้นเนาะทีนี้มีเซลล์มีชีวิตบางเซลล์ที่มี secondary cell wall ด้วยนะครับเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะได้แก่ไซเลมพาเรนไคมานะครับตอนนี้จบไปก่อนเนาะตอนนี้จบไปก่อนโอเคสำหรับ secondary cell wall ก็จบ primary cell wall ก็มีทุกเซลล์แล้วนี่คือ point ของมันทีนี้จุดประสงค์
จุดประสงค์ที่มันสร้าง secondary cell wall ขึ้นมา ก็คือ นี่นะ ฟังก์ชันของไอ้ตัวเนี้ย มันเพิ่มความแข็งแรงนะครับเพิ่มความแข็งแรงให้เซลล์เนาะสำหรับสไลด์นี้ก็อ่านได้